สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องจตุโลกบาลเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมพุทธบริษัทผู้มีความสนใจใฝ่ในธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ในบุญในกุศลทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังการกล่าวปาฐกถาธรรมอันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วขอให้ท่านผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจฟังด้วยความสงบระงับด้วยกายวาจาใจตามสบายๆฟังกันแบบฟรีสไตล์ไม่ต้องแปลโน้มมือก็ได้นั่งฟังให้สบายๆหรือจะทำยังไงฟังก็ได้ขอให้มันเข้าไปในหูแล้วเข้าไปสู่ใจตอนนี้เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ตั้งใจฟังไว้ก่อนวันนี้เป็นวันพระแต่มาถึงอีกวันหนึ่งวันพระควรจะเป็นวันที่มีความหมายมากที่สุดสำหรับเราผู้เป็นชาวพุทธผู้มีพุทธศาสนาเป็นเรือนใจทุกศาสนามีวันพระตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วตั้งแต่ศาสนาเดรัจฉีนี่คนปริพาชกอาเจรกอะไรต่างๆมันจะศาสนาฮินดูของพวกพราหมณ์ก่อนๆนู้นทุกวันนี้ศาสนาใหญ่ๆในโลกเขาก็มีวันสำคัญที่เราเรียกกันว่าวันพระนั้นเรียกว่า Holy Dayและวันแห่งความบริสุทธิ์นั่นเองสำหรับวันพระนี้เป็นวันพระอีกวันหนึ่งที่เวียนมาบรรจบครบรอบที่เราทั้งหลายจะต้องมาทำความรู้สึกต่อวันพระนี้กันให้ดีๆสำหรับผู้ที่ใฝ่ธรรมจงถือเสียว่าวันพระนี้เป็นวันที่เราจะขจัดขัดเกลาซักฟอกจิตใจของเราให้มันสะอาดสว่างสงบเนื่องจากว่าก่อนนั้นเราได้ใช้งานของมันไม่ได้เคยรักษาควบคุมทางด้านจิตใจอะไรมากนักปล่อยมันไปตามกระแสแห่งโลกแห่งอารมณ์ไม่ว่าจะเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจในที่สุดมันก็มาเป็นเซดิเมนต์นอนเนื่องเป็นตะกอนอยู่ในจิตในใจท่านสาธุชนทั้งหลายจิตใจนั้นมีหน้าที่มากทำงานตลอดยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างตาเห็นก็เข้าไปสู่ใจพอใจไม่พอใจเกิดมาจากตาได้เห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัสทั้งหมดนั้นจะเข้ามาสู่กองบัญชาการใหญ่คือใจเมื่อมองเห็นความสวยสดงดงามก็บอกว่าชอบใจไม่เคยบอกว่าชอบตาถ้าเกิดความพอใจจะโลดโผนจนเกิดอาการยับยั้งชั่งใจไม่อยู่เกิดปีติเกิดความพออกพอใจจนโลดโผนชนิดที่ว่า uplifting joy ก็ยังบอกว่าแหมชื่นใจจังเลยถูกใจจังเลยอะไรต่างๆทั้งที่มองเห็นควรจะบอกว่าถูกตาโอ้ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไพเราะหรือไม่ไพเราะถ้าเกิดสนุกสนานชอบใจพอใจขึ้นมาก็บอกว่าแหมชอบใจจังเลยทำไมไม่บอกว่าชอบหูทั้งที่ได้ยินทางหูนั่นลักษณะเช่นนี้แหละเป็นลักษณะที่เราพอจะรู้ได้ว่าเรื่องของจิตใจนั้นเป็นเรื่องที่จะควรที่จะเอาใจใส่อย่างยิ่งไม่ว่าจะเห็นทางตาได้ยินทางหูได้กลิ่นทางจมูกได้สัมผัสรสชาติฝาดขมเผ็ดเค็มอร่อยแซ่บนัวอะไรต่างๆหรือความสัมผัสทางกายเย็นร้อนอ่อนแข็งมันส่งความรู้สึกทั้งหมดนั้นไปรวมอยู่ที่ใจใจเท่านั้นเป็นผู้รับรู้ใจเท่านั้นเป็นผู้รับผิดชอบเพราะฉะนั้นใจนี้จึงสำคัญมีหน้าที่มีการงานมากถ้าหากจะมีสุขก็สุขที่ใจถ้าหากจะมีทุกข์ก็ทุกข์ที่ใจร่างกายจะอยู่เย็นเป็นสุขมากมีสีสุขสะดวกสบายสดสวยร่ำรวยกันอย่างไรก็ตามถ้ากายไม่มีความสุขแล้วมันก็เศร้าถ้าใจไม่มีความสุขแล้วมันก็เศร้าหมองเป็นทุกข์ทนไม่ได้ทั้งขณะกินยาตายผูกคอตายฆ่าตัวตายทั้งหมดนั่นมันเป็นเรื่องของใจทั้งนั้นบางคนทุกข์ยากแสนจะทุกข์ยากลำบาก
ตากแดดอยู่กลางทุ่งกลางท่าใส่เสื้อผ้าขาดอาหารปลาร้าปลาแดกบองกินไปวันทำงานทั้งวันเลื่อยไม้ไส้กบอะไรต่างๆขุดดินทางป่าแต่เขามีความสุขเขาร้องรำทำเพลงไปกลับมาบ้านยิ้มชื่นใจกินข้าวกับแจ่วปลาแดกปลาร้าอยู่เขาก็มีความสุขใจกับลูกกับเมียบ้านเขาแม้จะเป็นหลังน้อยมันก็กลายเป็นสวรรค์ตัวเขาแม้จะยากจนแต่มันก็เป็นเทวดาบนสวรรค์คือบ้านหลังนั้นเมียเขาก็สบายใจผัวกับเมียเป็นเทวีเทวาลูกเล็กๆเกิดมาเป็นเทพบุตรเทพธิดาลูกสาวลูกชายมันผิดกันตรงที่ใจบางคนมั่งมีสีสุขบ้านหลังใหญ่ๆทะเลาะกันอยู่บ่อยๆผัวกับเมียเป็นหนี้เป็นสินความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักหยุดจักพอเป็นหนี้บ้างๆหาทางออกไม่ได้มองหน้ากันไม่ติดพูดกันดีๆกลายเป็นความเข้าใจผิดเป็นเรื่องร้ายบ้านหลังใหญ่ๆโตๆกลายเป็นนรกผัวกับเมียก็กลายเป็นสัตว์ในนรกไปบางทีก็ทะเลาะกันกลายเป็นยักษ์ขีนีขีโนยักษ์ขีนียักษ์โคโนตีกันหัวร้างข้างแตกลูกยักษ์ร้องให้สนั่นหวั่นไหวโคกกระบากสากระเบือปิวว่อนทั้งหมดนั้นหาความสุขไม่ได้เนื่องจากใจที่ขาดความสุขนั่นเองเพราะนั้นใจนี้จึงเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีอำนาจมากเวลามันจะใหญ่ก็ใหญ่เหนือฟ้าเหนืออากาศเหนือแผ่นดินใหญ่ขับฟ้าเวลามันจะเล็กมันก็เล็กยิ่งกว่าตัวเลือดตัวลายตัวเรนเวลามันจะสูงใจนี่มันสูงเหนือฟ้าเหนืออากาศเหนือเทวดามารพรหมจนทะลุออกไปเป็นพระขีณาสพเป็นพระอรหันต์พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ก็เพราะใจอันนี้เวลามันจะต่ำก็ต่ำลงไปสุดที่จะฆ่าคิดต่ำลงไปใต้ผ้าเช็ดตีนเข้าไปโน่นนี่เรียกว่าใจต่ำทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างชนิดที่สัตว์ธรรมดาทำไม่ได้มนุษย์ที่มีใจสูงนี่แหละกลายเป็นผู้ทำได้ทุกอย่างเวลามันจะต่ำมันก็ต่ำมากเวลามันจะกล้ามันก็กล้าแกร่งสุดเหวี่ยงอยู่ที่ใจนี้ชนิดที่ว่าสีหราชสีม้าอาชนัยช้างอาชนัยก็ยังไม่สามารถที่จะกล้าแกร่งเท่ากับจิตใจของคนกล้าเวลามันจะกลัวมันก็กลัวแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตนเองกลัวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนั้นคือใจเราควรจะต้องมาจัดการกับใจนี้ให้มากๆชั่วระยะวันพระหนึ่งจงถือเสียว่าวันพระคือวันประเสริฐวันที่เราจะจัดการกับใจหนึ่งให้ใจได้พักผ่อนจากการดิ้นรนกระวนกระวายกวัดแกว่งด้วยความอยากความยุ่งความยึดเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติที่มันทำให้จิตใจหม่นหมองทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรสสัมผัสที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายมาสู่ใจกลายเป็นโรคเอดส์ชนิดใหม่ที่เรียกว่า spiritual AIDS หมายว่าเอดส์เพิ่มทุกข์เข้ามาทางตาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเข้ามาสู่ใจนี่บวกเข้ามาช่วยเหลือให้เกิดทุกข์มากๆแล้วจะมีแอนตี้เอดส์พวกนี้คือมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกกรณีที่เราได้รู้ได้เห็นได้ยินได้รังเกียจศาสนาพุทธทั้งหมดเริ่มต้นอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจการศึกษาธรรมะตั้งแต่ศีลธรรมธรรมดาจนถึงโลกุตตรธรรมจนถึงการดับทุกข์อยู่ที่การศึกษาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันเห็นที่มันได้ยินที่มันได้กลิ่นที่มันได้รสที่มันได้สัมผัสจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นวันพระจึงควรจะต้องมีด้วยกันทุกๆศาสนามันก็ถูกแล้วพี่น้องชาวคริสต์ก็มีวันเสาร์วันอาทิตย์กันวันสบาโตวันฮอลิเดย์วันฮอลิเดย์คือวันแห่งความบริสุทธิ์นั่นเองส่วนพี่น้องชาวอิสลามเขามียมเจมาคือวันศุกร์เป็นวันพระของเขาส่วนเราชาวพุทธชาวฮินดูชาวพราหมณ์ทั้งหลายนู่นก็มีวันพระร่วมกันวันเดียวกันแต่กิจกรรมในวันพระนั้นจะเหมือนกันหรือไม่นั่นอยู่ที่คำสอนของศาสดาของศาสนานั้นคือวัน7 ค่ำ 8 ค่ำ 14 ค่ำ 15 ค่ำว่ากันว่าวันพระนี้ในทางตำราพระพุทธศาสนาก็เคยพูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องท้าวจตุโลกบาลตรวจโลกในวันพระ7 ค่ำ 8 ค่ำ 14 ค่ำอำมาตย์บริวารของท้าวจตุโลกบาลจะได้เที่ยวมาตรวจตาดูมวลมนุษยชาติในโลกนี้ว่ามนุษย์นี้ยังทำบุญสุนทรทานยัง
ฟังเทศฟังธรรมยังจำศีลยังรักษาศีลอุโบสถอยู่หรือในวันประเสริฐเช่นนี้วันที่มนุษย์จะต้องหยุดการแข่งข้าการใช้แรงงานหยุดการกระทำความชั่วกรรมลามกต่างๆเขาจะมาเที่ยวดูว่าโอ้มนุษย์ในโลกนี้ยังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อุปถากพ่อแม่ยังเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ยังเชื่อฟังครูบาอาจารย์ยังเคารพสมณพราหมณ์ยังทำบุญสุนทรทานยังฟังธรรมยังถือศีลห้ายังสมาทานอุโบสถศีลในวันพระนี่บ้างไหมนี่คือวัน7 ค่ำ8 ค่ำ14 ค่ำอำมาตย์บริวารของท้าวจตุโลกบาลก็จะต้องมาตรวจเองเมื่อท้าวจตุโลกบาลตรวจเสร็จเรียบร้อยเมื่ออำมาตย์บริวารของท้าวจตุโลกบาลตรวจเสร็จก็จะมาถึงวัน15 ค่ำคือวันพระใหญ่เมื่อวัน15 ค่ำวันพระใหญ่นี้ท้าวจตุโลกบาลเห็นทีจะต้องลงมือเองซะแล้วลงมือเองตรวจเองเลยวัน15 ค่ำว่ามนุษย์ในโลกนี้ยังพากันรักษาศีลในวันอุโบสถไหมในวันธรรมดายังมีความเคารพลูกเต้าทั้งหลายยังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ดูถูกดูแคลนยังไม่พูดจากระโชกโคกคาบทำลายจิตใจพ่อแม่ให้ลำบากยังเคารพครูบาอาจารย์ยังเชื่อฟังสมณพราหมณ์ยังทำบุญให้ทานตักบาตรแก่สมณพราหมณ์อยู่หรือไม่ท้าวจตุโลกบาลจะต้องลงมือตัวเองในวัน15 ค่ำจากนั้นก็ไปรายงานให้แก่พระอินทร์อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปรายงานถ้าเห็นมนุษย์นี่ทำบุญใส่บาตรมากๆมนุษย์ยังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ยังเชื่อฟังครูบาอาจารย์ยังเคารพสมณพราหมณ์ยังทำบุญสุนทรทานยังรักษาศีลอุโบสถกันอยู่ท้าวจตุโลกบาลเหล่านี้ก็จะบอกแก่พระอินทร์ว่าในหมู่มนุษย์ยังมีความเจริญในศีลในธรรมยังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ยังเคารพครูบาอาจารย์ยังเชื่อฟังสมณพราหมณ์ยังเคารพบูชาสมณพราหมณ์ยังทำบุญให้ทานตักบาตรรักษาศีลกันอยู่อุโบสถก็ยังมีอยู่ถ้าอย่างนี้พวกเทวดาบนสวรรค์ต่างก็ดีอกดีใจบัดนี้กายทิพย์จะเจริญแล้วหนอต่อไปพวกเหล่านี้ก็จะได้มาเกิดในสวรรค์เป็นบริวารเป็นหมู่เป็นคณะเป็นเทพนิกายกับเราต่อไปนี้ในสวรรค์นี้ก็จะเกลื่อนกล่นไปด้วยเทวดากายทิพย์ก็จะเจริญมากในสวรรค์เหล่าเทวดาทั้งหลายก็ดีอกดีใจเสียงคีตะดนตรีทิพย์อันบ่งบอกถึงความเจริญทางจิตใจแห่งหมู่มวลเทพก็จะได้บรรเลงเกิดก้องในอากาศพร้อมกันนั้นถ้าหากมนุษย์ได้ทำคุณงามความดีมากๆแม้ว่าไม่ได้มาตรวจเหล่าเทวดาเหล่านั้นก็จะรู้ได้ว่าเมื่อใดดอกไม้ปาริชาติบนสวงสวรรค์เทวโลกชั้นดาวดึงส์ได้เริ่มผลิดอกออกมาเทวดาย่อมมีความเพลิดเพลินว่าอีกหน่อยเถอะดอกนี้ผลิแล้วก็ตูมแล้วอีกหน่อยเถอะเดี๋ยวก็บานกลิ่นหอมกระจายไปทั่วฟุ้งไปหมดทั่วสวงสวรรค์แห่งหมู่มวลดอกปาริชาติเสียงดนตรีทิพย์แห่งหมู่มวลเทพเจ้าก็ดังกึกก้องบรรเลงบ่งบอกถึงความสนุกสนานเพลิดเพลินด้วยอารมณ์อันเป็นทิพย์บัดนี้เมืองมนุษย์นั้นผู้คนยังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้คนยังเชื่อฟังครูบาอาจารย์ผู้คนยังเคารพบูชาสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลผู้คนในเมืองมนุษย์ยังทำบุญให้ทานตักบาตรยังรักษาศีล5รักษาศีลอุโบสถอีกหน่อยเถอะก็จะมาแออัดบนสวรรค์ด้วยกันเราจะมีแต่ความสุขอันเป็นทิพย์แห่งเทพนิกายนี้แต่ถ้าหากว่าถึงวันพระ15 ค่ำท้าวจตุโลกบาลมาตรวจโรคเสร็จเรียบร้อยไม่เห็นมนุษย์ทำคุณงามความดีนักมีจำนวนน้อยเข้าวัดในวันพระก่อนนิดเดียวพร้อมกันนั้นก็ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่พูดไม่ดีก็ด่าว่าไม่พออกพอใจหน่อยก็จะว่าให้กระโชกโคกหักพอแม่เท่าๆนี่บางทีร้องไห้น้ำตาไหลถูกลูกเผาผลาญจิตใจยังไม่ตายมันเผาซะก่อนแล้วเผาจิตเผาใจด้วยการกระทำไม่ดีไม่งามเพราะงั้นก็พูดจากล้าวราวกระโชกโคกหักแม่น้ำตาหลั่งน้ำตาไหลพ่อร้องไห้เสียใจเพราะลูกกระทำไม่ดีไม่งามอย่างนี้มนุษย์ในโลกไม่บูชาไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์ไม่เคารพไม่บูชาสมณพราหมณ์ไม่สร้างคุณงามความดีทำบุญตักบาตรไม่ถือศีล5ไม่สมาทานอุโบสถในวันพระท้าวจตุโลกบาลก็มีหน้าตาเศร้าหมองขึ้นไปบนสวรรค์
ชั้นดาวดึงส์บอกกับพระอินทร์ว่าบัดนี้เมืองมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยอธรรมอันลามกเต็มไปด้วยมนุษย์อันตรายเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงกันในชุมชนในสังคมพร้อมกันนั้นแม้แต่พ่อแม่ของตนเองมนุษย์ในโลกนี้เขาก็ไม่เคารพเขาไม่บูชาเขาเลี้ยงไปสักแต่ว่าเลี้ยงทางกายส่วนจิตใจเขาไม่ได้เลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเขาอยากจะพูดอะไรก็พูดข่มเหงน้ำใจพ่อแม่ในเวลาที่อากาศหนาวมนุษย์ในโลกนี้แทนที่เขาจะขวนขวายหาผ้าห่มให้แม่เท่าๆให้พ่อเท่าๆได้นุ่งห่มแทนที่เขาจะขวนขวายต้มน้ำร้อนน้ำอุ่นให้พ่อให้แม่เท่าๆได้อาบให้อุ่นบ้างในหน้าหนาวเขากลับอุ้มไก่ตีอุ้มไก่ชนต้มน้ำร้อนอุ่นเอาผ้าชุบประพรมหน้าไก่กลัวมันจะหนาวตายเวลาไก่เข้าไปชนกันในวันเสาร์วันอาทิตย์มันมีขี้มูกมันหายใจไม่ถนัดตีไม่เก่งเขาสามารถที่จะจูบขี้มูกออกจากจมูกไก่ได้แต่พ่อแม่หนาวสั่นงันงกเขาไม่สนใจที่จะหาผ้ามาให้ห่มยังไม่สนใจที่จะต้มน้ำอุ่นๆให้พ่อแม่อาบเลยนี่เขารักไก่ตีรักไก่ชนมากกว่าพ่อกว่าแม่ในวันเสาร์วันอาทิตย์พ่อแม่นอนเจ็บไข้อยู่ที่บ้านเขาไม่สนใจจะดูซ้ำเขาเป็นห่วงที่จะไปดูมวยตู้ดูโทรทัศน์มากกว่าที่จะดูแลพ่อแม่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยเขาเป็นห่วงที่จะไปกินเหล้าสนุกสนานเพลิดเพลินกว่าที่จะมาสนใจกับแม่เท่าๆที่นอนไข้อยู่ที่บ้านท้าวจตุโลกบาลก็จะลำพึงลำพันสมณพราหมณ์ผู้มีศีลสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีเขาไม่สนใจเขาจะหลั่งไหลไปหาสมณพราหมณ์เก้ผู้บอกเลขบอกหวยเครื่องรางของขลังนั่งทางในไสยศาสตร์บัดนี้เมืองมนุษย์ได้วิปริตแปรปรวนหมดแล้วเห็นความดีเป็นความชั่วเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเอาหางเป็นหัวเอาชั่วเป็นดีท้าวจตุโลกบาลก็หน้าตาเศร้าหมองไปบอกกับพระอินทร์ส่วนเทวดาบนนู้นก็พากันเศร้าหมองว่าบัดนี้กายทิพย์จะลดลงสวรรค์จะละหลวมโพกเพลกมีเทวดาจำนวนน้อยอสุรกายจะปรากฏแน่นแออัดยัดเยียดกันอยู่ในนรกคำกล่าวเหล่านี้มีไว้ในพระไตรปิฎกให้เราได้รู้ได้เห็น คำกล่าวนี้มีในพระไตรปิฎกสุตตันตปิฎกอังคุตรนิกายติกนิบาตปฐมปัณณาสพระไตรปิฎกเล่มที่20เล่มที่20ข้อที่476หน้าที่180พระพุทธเจ้าท่านเคยกล่าวเอาไว้มีคำว่าอัตถมียังภิกขเวปกัสสะจตุนังมหาราชานังอมัจจาปริชัสสาอิมังโลกังอนุวิจารันติกัจจิพโหมนุษสามนุษเสสุเมตตายะเปเตยาสมัญญาพมัญญาปุลเชธาปจานิโยแปลเป็นภาษาไทยของเราง่ายๆที่เราจะเข้าใจกันได้ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาบาลีก็ได้มีถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในดิถีที่8แห่งปักคือวัน8 ค่ำเทวดาผู้เป็นบริวารของท้าวจตุโลกบาลย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่าในหมู่มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่บิดามารดาเกื้อกูลแก่สมณะแก่พราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อฟังครูบาอาจารย์อธิษฐานอุโบสถปฏิบัติธรรมบุญมีอยู่มากหรือเนาะดูก่อนภิกษุทั้งหลายในดิถีที่14ค่ำของปักพวกโอรสลูกของท้าวจตุมหาราชย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่าในหมู่มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาบิดามีอยู่มากหรือน้อยแค่ไหนมีอยู่หรือเนาะดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวันอุโบสถที่15ค่ำนั้นท้าวจตุโลกบาลย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ด้วยตนเองทีเดียวว่าในหมู่มนุษย์นั้นที่เกื้อกูลแก่มารดาเกื้อกูลแก่บิดาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เคารพครูบาอาจารย์เกื้อกูลแก่สมณพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลอธิษฐานอุโบสถปฏิบัติธรรมบุญมีอยู่มากหรือเนาะดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าในหมู่มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาแก่บิดาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อสมณพราหมณ์เคารพครูบาอาจารย์มีการทำบุญอยู่น้อยท้าวจตุโลกบาลย่อมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้นแก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกันณสุธรรมสภาวะดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย
ในหมู่มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาบิดาปฏิบัติชอบต่อบิดามารดาอุปถากบิดามารดาเชื่อฟังครูบาอาจารย์เคารพบูชาสมณพราหมณ์ทำบุญตักบาตรสมาทานอุโบสถศีลและทำบุญกับภิกษุทั้งหลายนั้นมีน้อยเพราะเหตุฉะนั้นพวกเทวดานั้นชั้นดาวดึงส์ย่อมพากันเสียใจว่าดูก่อนผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ยกายทิพย์จักเสื่อมหายอสุรกายจักเต็มบริบูรณ์ดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าในหมู่มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่บิดามารดาเชื่อฟังครูบาอาจารย์เคารพบูชาสมณพราหมณ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำบุญตักบาตรฟังธรรมจำศีลอุโบสถถือศีลห้ามีอยู่มากท้าวจตุโลกบาลมหาราชยอมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้นแก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ที่มาประชุมกันณธรรมสภาว่าดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลายในหมู่มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาเกื้อกูลแก่บิดาเกื้อกูลแก่สมณะเกื้อกูลแก่พราหมณ์เชื่อฟังครูบาอาจารย์อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลอธิษฐานอุโบสถในวันพระสมาทานศีลห้าในวันธรรมดาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำบุญมีอยู่มากแลเพราะเหตุนั้นพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมพากันดีใจว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายกายทิพย์จักเต็มบริบูรณ์อสุรกายจักเสื่อมสูญและโมมวลเทพเจ้าย่อมบันเทิงอันนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ดังที่อาตมากล่าวแล้วในปฐมปัญญาติกนิบาตอังคุตรนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อที่476หน้าที่180ถ้ามีโอกาสก็ลองศึกษาค้นคว้าดูไม่ใช่อาตมาว่าเอาเองก็วันนี้เป็นวันพระได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกแล้วเราจะอยู่ในกลุ่มชนที่พวกเทวดาเหล่านั้นปรารภหรือเราจะอยู่ในกลุ่มชนที่พวกเทวดาจะต้องเศร้าหมองที่แน่ๆคือไม่ใช่เพียงเทวดาเศร้าหมองด้วยพวกเราเองก็จะเป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะการกระทำที่มัวประมาทและสังคมของเราเองก็จะเดือดร้อนท่านสาธุชนทั้งหลายไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่จะดีกว่ามนุษย์โลกที่เราได้เกิดมาเพราะว่าในบ้านนี้เมืองนี้มีพระพุทธศาสนาเราเกิดมาอยู่ในเมืองฝรั่งมั่งคั่งแม้จะเจริญรุ่งเรืองถ้าขาดพุทธศาสนาก็มีแต่โอกาสที่จะประมาทมีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นโอกาสที่จะสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตให้สูงขึ้นจะไม่มีท่านอย่าเพิ่งเห็นของร้ายเป็นของดีอย่าเห็นของหายเป็นดีมีคาเห็นดานด่าวดงกว่างวาแปนเขาใจว่าความเจริญทางวัตถุนั้นคือความดีความงามความถูกต้องเดี๋ยวนี้ฝรั่งต้องกินยาตายผูกคอตายเป็นโรคถ้าญาติเอาปืนยิงหัวตายมากที่สุดเพราะความเจริญทางวัตถุจิตใจไม่มีธรรมะที่จะเข้าไปย้อมไปประสานยามผิดหวังยามชอกช้ำเมื่อเป็นอย่างนี้ฝรั่งนมฮิปโปฮิปปี้ทั้งหลายจึงสนใจพุทธศาสนาเป็นพิเศษอาตมาอยู่ในป่าในดงแม้วันนี้เองก็ได้รับจดหมายจากฝรั่งตั้งใจอยากจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมกันเป็นจำนวนมากว่าเราจะมีที่ให้อยู่มีที่ให้กินหรือไม่ทำไมเขาจึงดิ้นรนขวานขวายทอดทิ้งศาสนาเก่าดั้งเดิมของเขาเพราะว่าศาสนาเก่าก็ดีวัตถุนิยมที่เขามั่งมีสีสุขมีเงินมีทองนั้นมันช่วยอะไรไม่ได้สังเกตดูคนทุกข์ยากลำบากเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาในทุ่งในท่าร้องเพลงอย่างสบายคนมั่งมีสีสุขที่มันมีคุณธรรมตกนรกติดแอร์หน้าตาเศร้าหมองอยู่ในห้องแอร์ถึงกับเป็นโรคประสาทในห้องแอร์กินยาตายในห้องแอร์เอาน้ำกรดรดราดสาดหน้ากันในห้องแอร์ทั้งหมดนั้นคือความทุกข์ก็ได้ถ้าขาดธรรมะเพราะฉะนั้นในสวรรค์จึงไม่ได้วิเศษอะไรไปยิ่งกว่าในเมืองมนุษย์เพราะว่าในสวรรค์นั้นมีแต่เรื่องของกามารมณ์พระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้ในฐานะโสตอังคุตตรนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่23ข้อที่คุตตรนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่23ข้อที่225หน้าที่384ในโสตส่วนหนึ่งมีชื่อว่าฐานะโสตพระพุทธเจ้ากล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในหมู่มนุษย์นี้ย่อมประเสริฐกว่าเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถึง3สถานคือในเมืองมนุษย์นี้1ย่อมเป็นผู้มีความอดทน2เป็นผู้มีความเพียรยอดเยี่ยม3เป็นผู้มีสติทำไมจึงกล่าวว่าในเมืองมนุษย์ต้องอดทนกว่าเทวดาเพราะเมืองมนุษย์มันมีความทุกข์กว่าเทวดามีอายุกว่าน้อยไม่เกิน100 ปีมนุษย์จึงเป็นผู้แกล้วกล้าได้มาเกิดที่นี่เพราะต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์พร้อมกันนั้นมนุษย์ก็ต้องมีสติยิ่งกว่าเทวดาจึงจะเอาตัวรอดกันได้
เพราะว่ามันมีความทุกข์มาคอยเตือนจิตสะกิดใจคอยบีบคั้นต้องมีสติกำหนดรู้เท่าทันจึงจะอยู่ในโลกที่มีความทุกข์อยู่ในโลกที่มีความขมขื่นนี้ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเทวดาทั้งหลายจะตายเทวดาทั้งหลายจึงให้พรแก่กันและกันในพระไตรปิฎกวจมานสูตรคุตตกนิกายเล่มที่25ข้อที่261หน้า267 289ฉบับภาษาบาลีมีคำกล่าวไว้ที่พระพุทธเจ้าท่านพูดในเรื่องพจมานสูตรว่าเทวดาให้พรกันเมื่อใดเทวดาจะตายจะจุติจากสวรรค์1ดอกไม้ทิพย์ย่อมเหี่ยวแห้ง2เสื้อผ้าอาภรณ์เศร้าหมอง3ผิวพรรณของเทวดานั้นเศร้าหมอง4ที่นั่งที่นอนร้อนรนกระวนกระวาย5เหงื่อออกจักระแรเมื่อมีบุพนิมิต5ประการนี้ปัญจสัพพุพนิมิตตังปาตุภวันติเรียกว่าบุพนิมิต5ประการปรากฏขึ้นแล้วเทวดาทั้งหลายย่อมรู้กันว่าบัดนี้จะต้องตายหมดบนจากสวรรค์เทวดาก็จะหลั่งไหลไปให้พรกันบอกพ่อเอ้ยพ่อมหาจำเริญแม่มหาจำเริญเมื่อหมดบนจากสวรรค์จุติจากสวรรค์แล้วขอให้ท่านจงได้ไปสู่สุคติเมื่อท่านไปสู่สุคติแล้วขอให้ท่านได้พบลาภอันประเสริฐเมื่อท่านพบลาภอันประเสริฐแล้วให้ท่านตั้งอยู่ในลาภนั้นนานๆดูก่อนภิกษุทั้งหลายเทวดาทั้งหลายย่อมให้พรกันอย่างนี้ก่อนที่เทวดาจะจุติจากสวรรค์เมื่อได้พบบุพนิมิต5ประการนั้นพระพุทธเจ้ากับตัดกับภิกษุทั้งหลาย ขอประทานอภัยเสียงไม่ไหวที่เชตวันมหาวิหารในตอนเย็นๆของวันนะทีนี้ภิกษุทั้งหลายก็เลยสงสัยว่าพวกเรามนุษย์ดิเวลาจะตายก็อวยพรให้กันเขียนใส่พวงหลีดเอาไปตั้งไว้ขอวิญญาณของท่านจงไปสู่สุคติแล้วมนุษย์ก็อวยพรให้กันให้ไปสู่สุคติและทำไมเทวดาจะตายต้องบอกให้กันไปสู่สุคติอวยพรให้แก่กันและกันว่าขอท่านจงไปสู่สุคติไปสู่สุคติแล้วขอให้ท่านได้พบลาภอันประเสริฐเมื่อพบลาภประเสริฐแล้วขอให้ท่านตั้งอยู่ในลาภนั้นนานๆอะไรเล่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญคือสุคติของเทวดาอะไรเล่าคือลาภของเทวดาอะไรเล่าคือการตั้งอยู่ในลาภประเสริฐนั้นนานๆของเทวดาที่ให้พรแก่กันพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายการได้เกิดในหมู่มนุษย์เป็นสหายแห่งมนุษย์อย่างพวกเรานี้แหละคือสุคติของเทวดาการได้พบลาภของเทวดานั้นก็คือการได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วในประเทศที่มีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเป็นลาภอันประเสริฐของเทวดาที่ให้พรกันการตั้งอยู่ในลาภนานๆที่เทวดาให้พรกันนั้นก็คือขอให้ท่านจงมีศรัทธามีศีลเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สมาทานศีลให้ดีๆจะได้มาเกิดเป็นเทวดาด้วยกันบ่อยๆมิฉะนั้นมันจะร่วงลงในนรกเนี่ยอาตมาไม่ได้พูดเอาเองแต่ท่านคิดว่าอาตมาพูดเอาเองก็ไปเปิดพระไตรปิฎกวจมานสูตรคุตตกนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่25ข้อที่261หน้าที่289ถ้าอันนี้มันเป็นภาษาบาลีก็ลองไปเปิดเล่มเดียวกันเนี่ยเล่มที่25ข้อที่261หน้าที่297หรือฉบับไหนก็ตามใจที่เป็นพระไตรปิฎกจำข้อไว้ให้ดี261หน้าที่25เล่มที่25ข้อที่261ส่วนหน้าไม่ตรงกันมันมีหลายชุดเทวดาเลยให้พรกันให้ไปสู่สุคติพวกเราทั้งหลายจะต้องมาเอาแต่สุคติหลังจากตายแล้วเข้าใจว่าตายแล้วจึงจะไปสู่สุคติถ้าหากสมมุติว่าเราจะไปทำบุญทำทานไปบ้านโน้นเมืองนี้เหมือนกับจะมาที่นี่มาจากเมืองโคราชจะมาที่วัดป่าบ้านแพนนิเพธิการามไปฟังเทศอาจารย์สมภพกันเถอะแล้วพวกโคราชก็บอกว่าเอ็งไปไม่ได้เพราะมัวได้ยุ่งยากด้วยหน้าที่การงานไปเสียขอให้ท่านจงไปสู่สุคติได้ไปฟังเทศอาจารย์สมภพแล้วจงไปสู่สุคตินะถ้ามาโมอวยพรให้กันอย่างนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะตาขวางใส่บ้ากูประทันได้ตายบ่คือจะมาให้ไปสู่สุคติไว้แท้พระเจ้าวาโนความจริงเขาพูดถูกนะไปโกรธเขาแต่เขาให้เราไปสู่สุคติยังเป็นขอให้ยกใส่กล้าวเท้าใส่หัวสาธุเรายังเข้าใจสุคติกันน้อยไปสุคติกันน้อยไปเขาอวยพรให้เราไปสู่สุคติจงดีใจเพราะว่าคำว่าสุคตินั้นเป็นคำพูดที่พูดกันมาก่อนพระพุทธเจ้าเรายังไม่เกิดอาตมาเชื่อว่าเป็นคำเก่าแก่มาก
พร้อมๆกับคำว่านิพพานพร้อมๆกับคำว่าอรหันต์พร้อมๆกับคำว่ามรรคทั้งหมดนี้เป็นภาษาชาวบ้านที่พูดกันธรรมดาในสมัยก่อนพุทธเจ้าเกิดสุแปลว่าดีว่างามว่าง่ายคติแปลว่าไปหรือแปลว่าถึงสุกับคติรวมกันเข้าเป็นสุคติแปลว่าไปดีไปงามไปง่ายไปสะดวกไปสบายไปถึงดีไปถึงงามไปถึงง่ายไปถึงสิ่งที่สะดวกสบายมันตรงกันข้ามกับคำว่าทุกขติทุกแปลว่าชั่วแปลว่าเลวแปลว่ายากคติแปลว่าไปหรือว่าแปลว่าถึงทุกขติก็แปลว่าไปเลวไปสู่ที่เลวไปสู่ที่ยากลำบากไปสู่ที่เดือดร้อนไปถึงสิ่งที่เลวทรามไปถึงสิ่งที่ยากลำบากไปถึงสิ่งที่ชั่วเมื่อเรียกว่าสุขติอย่างเราไปทำบุญสุนทรภานไปประกอบคุณงามความดีไปประพฤติธรรมไปปฏิบัติธรรมไปบวชชีพรามไปนั่นก็ตามถือว่าเราไปสู่สุขติเพราะไปสะดวกไปสบายไม่ต้องย่านเจ้าย่านนายมาจับเข้าคุกเข้าตารางหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสจะไปทอดผ้าป่าทอดกฐินรถตำรวจตั้งด่านเห็นก็ยิ้มชื่นใจเขาโบกไม้โบกมือขอตรวจก็ยิ้มตรวจไปทอดกฐินครับไปทอดผ้าป่าครับไปทำบุญครับตำรวจขึ้นมาตรวจก็ไม่มีอะไรเราก็ยิ้มพอใจให้เขาตรวจเขาก็ยกมือไหว้โดยสาธุอนุโมทนาขอให้ท่านจงไปด้วยความปลอดภัยนะครับไอ้ปลอดภัยนั่นก็คือสุขติเหมือนกันแต่เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองถ้าปลอดภัยก็หมายความว่าไปดีไปงามไปง่ายไปสะดวกไปสบายเขาอวยพรให้เราไปสู่สุขติจงดีใจเพราะว่าคำว่าสุขตินั้นเป็นคำพูดที่พูดกันมาก่อนพระพุทธเจ้าเรายังไม่เกิดอาตมาเชื่อว่าเป็นคำเก่าแก่มากพร้อมๆกับคำว่านิพพานพร้อมๆกับคำว่าอรหันต์พร้อมๆกับคำว่ามรรคทั้งหมดนี้เป็นภาษาชาวบ้านที่พูดกันธรรมดาในสมัยก่อนพุทธเจ้าเกิดสุแปลว่าดีว่างามว่าง่ายคติแปลว่าไปหรือแปลว่าถึงสุกับคติรวมกันเข้าเป็นสุคติแปลว่าไปดีไปงามไปง่ายไปสะดวกไปสบายไปถึงดีไปถึงงามไปถึงง่ายไปถึงสิ่งที่สะดวกสบายมันตรงกันข้ามกับคำว่าทุกขติทุกแปลว่าชั่วแปลว่าเลวแปลว่ายากคติแปลว่าไปหรือว่าแปลว่าถึงทุกขติก็แปลว่าไปเลวไปสู่ที่เลวไปสู่ที่ยากลำบากไปสู่ที่เดือดร้อนไปถึงสิ่งที่เลวทรามไปถึงสิ่งที่ยากลำบากไปถึงสิ่งที่ชั่วเมื่อเรียกว่าสุขติอย่างเราไปทำบุญสุนทรภานไปประกอบคุณงามความดีไปประพฤติธรรมไปปฏิบัติธรรมไปบวชชีพรามไปนั่นก็ตามถือว่าเราไปสู่สุขติเพราะไปสะดวกไปสบายไม่ต้องย่านเจ้าย่านนายมาจับเข้าคุกเข้าตารางหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสจะไปทอดผ้าป่าทอดกฐินรถตำรวจตั้งด่านเห็นก็ยิ้มชื่นใจเขาโบกไม้โบกมือขอตรวจก็ยิ้มตรวจไปทอดกฐินครับไปทอดผ้าป่าครับไปทำบุญครับตำรวจขึ้นมาตรวจก็ไม่มีอะไรเราก็ยิ้มพอใจให้เขาตรวจเขาก็ยกมือไหว้โดยสาธุอนุโมทนาขอให้ท่านจงไปด้วยความปลอดภัยนะครับไอ้ปลอดภัยนั่นก็คือสุขติเหมือนกันแต่เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองถ้าปลอดภัยก็หมายความว่าไปดีไปงามไปง่ายไปสะดวกไปสบายอย่างนี้เรียกว่าไปสู่สุขติแล้วใจเราก็สบายได้ทำดีกลับมาก็สบายคิดถึงคุณงามความดีเมื่อไหร่ก็สบายใจถ้าสมมติว่าเราจะเอาเฮโรอีนเอาฝิ่นเอากัญชาเอาอาวุธสงครามไปขายหรือไปลักงัวลักควายเขาเอาควายใส่รถไปนั่นมันไปสู่ทุกขติไปสู่ความยากความลำบากความเดือดร้อนในใจตลอดตำรวจตั้งด่านจะตรวจหน่อยแหมเอากัญชาซ่อนไว้ในรถเอายาฝิ่นซ่อนเอาไว้เฮโรอีนอาวุธสงครามขาสั่นป้าเผื่อไหลใครหยดกลัวจะตายดีไปดีจอดรถโดดวิ่งหนีซะก่อนนั่นมันลำบากเรียกว่าไปสู่ทุกขติเพราะฉะนั้นอย่าได้เข้าใจว่าตายแล้วจึงไปสู่สุขติพวกเทวดาจึงอวยพรให้กันขอให้ท่านจงไปสู่สุขติไปสู่สุขติของเทวดาก็คือได้เกิดเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องมาตรัสรู้ในเมืองมนุษย์ยังไม่ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้บนสวรรค์พระอรหันต์ทั้งหลายต้องมาเกิดในเมืองมนุษย์แล้วที่แน่ๆใกล้ก็มาอีกที่ไหนมันลำบากหน่อยมันก่อให้เกิดความไม่ประมาทต้องทำความเพียรพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสรู้ใต้ร่มไม้กลางพื้นดินในป่าพระอรหันต์ทุกองค์ตรัสรู้กันบรรลุธรรมกันอยู่ในป่าในกระท่อมน้อย
เดี๋ยวนี้พระอรหันต์สมัยยุคคอมพิวเตอร์อวกาศนี้ต้องมีกุฏิปูโมเสสปูหินอ่อนคฤหาสน์ใหญ่แข่งกับเทวดาบนสวรรค์คงจะตัดสรู้กันอยู่บนกุฏิหินอ่อนที่ติดแอร์ปรับอากาศมันผิดกันมันสวนทางกันนะหรืออาจจะตัดสรู้กันอยู่ในรถเก๋งรถเบนซ์คันใหญ่ๆอย่างสบายๆเทวดาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าไม่ได้ดีไปกว่ามนุษย์เลยแต่พวกเรานั้นปรารถนายิ่งนักทำไมเทวดาจึงให้พรกันให้ได้บังเกิดในเมืองมนุษย์ให้ได้พบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ตั้งอยู่ในศีลในศรัทธามากๆและจะได้มาเกิดเป็นเทวดาด้วยกันเมืองสวรรค์เราจึงจะสนุกสนานเพลิดเพลินต่อไปเพราะในเมืองสวรรค์นั้นไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ได้ยินปัญญาดอดหยอดตามีแต่เรื่องเมียหลวงเป็นร้อยเมียน้อยเป็นพันนางอัปสรบริวารเป็นหมื่นคางเหลืองเข้าแต่หัวรอกามาอยู่นั่นแล้วตายข้าทำบ่เห็นทำพระเจ้ากล่าวอยู่ในเมืองสวรรค์นั่นแหละในเมืองสวรรค์มีแต่เรื่องเอาอกเอาใจมีแต่เรื่องสะดวกสบายไม่มีเวลาที่จะมาคิดถึงเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีเวลาที่จะมาคิดถึงวันนี้คือทุกเหตุให้เกิดทุกความปฏิบัติเพื่อดับทุกข์การดับลงแห่งความทุกข์ไม่ได้สนใจใครจะเทศน์ให้ฟังเมืองสวรรค์เกือบจะไม่สนใจเพราะเรื่องการมาลมมันเข้าหูเข้าตาเข้าปากเข้าจมูกกันหมดพอเวลาจะตายดอกไม้ทิพย์เหี่ยวแห้งมาลามีลายันติปาตุภวันติดอกไม้ทิพย์เหี่ยวแห้งแล้ววัฏฐานิอุปกฤษสามิเสื้อผ้าอะไรเศร้าหมองไปหมดแล้วกะเชหิเสธามุจจันติเหือออกจักระเลแล้วเทวดาจะตายเหือออกจักระเลเสื้อผ้าเศร้าหมองหลังจากนั้นก็ที่นั่งที่นอนร้อนรนกระวนกระวายไม่เป็นอยู่เป็นสุขแล้วก็ผิวพรรณที่เคยผุดผ่องกับเศร้าหมองที่นี่เทวดาบอกแกตายแน่ๆรู้กันต้องมาอวยพรในกันโอ้ยเจ้าตายแล้วให้ได้ไปเกิดสู่ทุกขติเด้อว่าซั่นสุขติแล้วให้ได้พอลาภอันประเสริฐเด้อพอลาภแล้วให้ตั้งเจ้าตั้งอยู่ดนๆตายแล้วจึงจะได้มาเกิดสวรรค์นำกันอีกเด้อว่าซั่นนี่คือประเพณีของเทวดาที่จะอวยพรให้กันสามัญนี่พุทธเจ้าว่าวัจจมานะโสเสียงของเทวดาดังขึ้น3สมัยอย่างนี้อวยพรให้แก่กันแล้วทำไมจึงเป็นอย่างนั้นในเมืองสวรรค์มันไม่มีพระพุทธพระธรรมมันก็เลยไม่มีลาภอันประเสริฐไม่มีใครมาบอกให้การกระทำสมาธิภาวนาทำอย่างไรมีแต่จะเข้าหอล้อกามาทะเลาะเบาะแว้งกันนะเทวดาทะเลาะกันแย่งกามกันจะมีคำกล่าวไว้ในคัมภีร์ของพราหมณ์ว่าเมื่อเทวดาตนหนึ่งมีปราสาทมีวิมานมีดินแดนติดกันพอนางเทพบุตรตายจากมนุษย์ที่ทำดีไปเกิดอยู่ในแดนปรากฏอยู่ในแดนวิมานขององค์ใดก็เป็นบริวารขององค์นั้นอัปสรองค์นั้นเป็นเมียน้อยองค์นั้นต่อไปที่นี่มีอยู่ครั้งหนึ่งนางเทพอัปสรองค์หนึ่งปรากฏขึ้นเมื่อจุติจากมนุษย์แล้วไปเกิดขึ้นที่นั่นแต่ไปเกิดอยู่ในระหว่างกลางแดนระหว่างเทพบุตร2ตัวในที่สุดก็ทะเลาะกันตกลงกันไม่ได้ใครก็จะเอาเพราะว่านางนี่ไม่ได้เกิดอยู่ในที่มันสมบูรณ์มันเกิดอยู่ระหว่างต่อแดนกันคนโน้นก็จะเอาคนนี้ก็จะเอายื้อยุดฉุดกระชากทะเลาะกันนี่ขนาดว่าเทวดานะจะกล่าวไปใหญ่คนธรรมดาสาวสวยๆโซฮาคาเกี้ยงมาลอยเกิดขึ้นมาแล้วก็แย่งกันตายละทีนี้ไม่รู้จะเป็นสิทธิของใครมันเกิดอยู่ท่ามกลางทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็บอกว่าอย่าทะเลาะกันเลยเราไปหาหัวหน้าเราดีกว่าคือพระอินทร์นี่ในคัมภีร์พราหมณ์เขาพูดอย่างเงี้ยไปถึงพระอินทร์เข้าแหมพระอินทร์มองตั้งแต่ตีนจดหัวมองตั้งแต่หัวยันตีนพระคนไม่เจ้าพระคุณเอ้ยเหมือนหยาดดินมาฟ้าแต่นี่จะหยาดฟ้ามาดินสวยเชงวับอะไรเช่นนี้เซเลนเดอร์อะไรเช่นนี้ไม่เคยพบเคยเห็นในสวรรค์ชั้นนี้ยังไม่ปานเธอเนี่ยความกำหนัดในการเริ่มบีบคั้นจิตใจของพระอินทร์ผู้เป็นหัวหน้าทั้งสองคนก็ทะเลาะกันฆ่าแต่ท่านจอมเทพพวกกับผมทะเลาะกันตกลงกันไม่ได้เพราะนางนี้เกิดอยู่ในดินแดนเขตติดต่อกันระหว่างวิมานของกับผมสององค์นี้แต่นางหันหน้ามาหาทางของผมมันน่าจะเป็นของผมนะครับคนหนึ่งบอกว่าจะหันหน้าหันหลังก็ตามแต่วัดดูแล้วมันอยู่ในเขตของผมมากกว่าควรจะเป็นของผมในที่สุดทะเลาะกันพระอินทร์บอกเอ้ยหยุดได้แล้วอย่าทะเลาะกันไหนเขาถามหน่อยสิเมื่อแกเห็นครั้งแรกรู้สึกอย่างไรกับนางเทวดาตนแรกบอกว่าแหมพระเจ้าประคุณเอ้ยพอเห็นนางเนี่ยจิตใจของผมนี่อ่อนปวกเปียกเลยเหมือนขี้ผึ้งหล่นไฟจะตายซะให้ได้ผมนอนไม่หลับตั้ง 3-4 วันตั้งแต่นางปรากฏขึ้นตรงนี้ควรจะให้ผมนะครับผมทรมานทรกรรมแล้วเธอล่ะถามองค์ต่อไปข้าแต่เทวะผู้จอมเทพ
เพียงแต่แวบเดียวที่ผมได้เห็นนางเท่านั้นเสมือนหนึ่งคมดาบเสียบตรึงไว้กลางดวงใจเหมือนหัวใจแทบจะแตกสลายไม่เป็นชิ้นเป็นอันเห็นที่จะต้องตายให้ได้อย่าว่าแต่นอนไม่หลับเลยกินไปได้เห็นแต่ใบหน้านางควรจะให้ผมซะแล้วครับผมหายใจเป็นนางจริงๆได้โปรดเถอะพระอินทร์ได้ยินอย่างนั้นก็เลยบอกว่าพวกเธอทั้งสองอย่างชั่วฉันเพียงเห็นนางแวบเดียวเท่านั้นฉันเหมือนจะสิ้นใจตายในขณะนี้ถ้าไม่ได้นางตายแน่ๆสวรรค์นี้จะต้องเป็นนรกทั่วพริบตาเลยเอาเถอะพวกเธอยังพอไหวขอให้ฉันแต่มิฉะนั้นฉันจะตายก่อนใครนี่เอาไปมาพระอินทร์ก็เลยงาบซะก่อนเขาเลยลักษณะเช่นนี้บ่งบอกถึงความสกปรกลามกบนสวรรค์พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าภิกษุใดก็ตามประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์พรหมจรรย์ของผู้นั้นยังเศร้าหมองยังย่อหย่อนอยู่เลยถ้าภิกษุใดประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ทำความเพียรภาวนาขอให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์จันดาวดึงยามาดุสิดานิมานติปรณิปตะสวัสสาดี 6-7 ชั้นที่พันเอกสนอไปเห็นนั้นยังเป็นเรื่องขี้ผงสำหรับพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ทำความเพียรอย่างนั้นพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเมถุนสังโยคยังถูกผูกพันด้วยการเสพกามเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ที่หลอกลวงประพฤติพรหมจรรย์ที่ยังไม่ละกามเป็นมุนีผู้ลวงโลกนั่นเห็นไหมเพราะฉะนั้นในสวรรค์จึงไม่มีอะไรดีไปเกินกว่ามนุษย์แต่พุทธเจ้าว่าในสวรรค์ดีกว่ามนุษย์3ประการ1มีความสุขทิพย์2มีวรรณะทิพย์3มีอายุทิพย์คือเอา100ของเราไปคูณนั่นแหละเรา1วันเทวดาบนสวรรค์อัน1วันเท่ากับเรา100วันเนี่ยมันคูณกันด้วย100มันก็ยิ่งหลวงไหลหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเทวดาจึงอวยพรกันเจ้าได้ไปสู่สุคติเด้อไปหอดสุคติแล้วให้เจ้าได้เห็นลาภอันประเสริฐเพราะลาภประเสริฐเจ้าตั้งอยู่ลาภนั่นๆพระพุทธเจ้าก็เลยบอกภิกษุพระภิกษุถามว่าอะไรเล่าก็เมื่อมนุษย์จะตายก็อวยพรให้กันไปสู่สุคติบนสวรรค์เทวดาจะตายอวยพรให้ไปสู่สุคติที่ไหนอีกอะไรเป็นลาภอันประเสริฐอะไรเป็นการตั้งอยู่ในลาภของเทวดาพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์นั่นเป็นกิจที่แสนยากเป็นความปรารถนาของเทวดานี้แหละเป็นสุคติของเทวดาการได้พบในแผ่นดินที่เกิดมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนประเทศไทยที่ฝรั่งกำลังดันด้นมาศึกษาเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเรียกว่าลาภอันประเสริฐการที่ตั้งอยู่ในลาภอันประเสริฐคือมีอาจาระศรัทธาตั้งมั่นไม่งอนเงี่ยนคลอนแคลนในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลสมาธิปัญญามีศรัทธาประกอบสร้างความคุณงามความดีเชื่อมั่นในชีวิตในการกระทำของตนเองเป็นอันว่าปิดประตูอบายที่จะไปตกในนรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานพระพุทธเจ้าท่านยังเคยพูดอีกด้วยว่าดูก่อนที่สุดทั้งหลายเทวดานั้นเมื่อจุติแล้วได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีน้อยเหมือนกับขี้ดินอยู่ในเล็บของเราแต่ส่วนมากเทวดาตกนรกเหมือนดินทั้งหมดนี่ในแผ่นดินเนี่ยพอเทวดามัวประมาทดังกล่าวแล้วเดี๋ยวนี้พวกเราได้เกิดในประเทศไทยแล้วนะเราทั้งหลายได้เกิดเป็นมนุษย์ตาไม่บอดหูไม่หนวกไม่ง่อยเปียกเสียขาไม่เป็นคนพิกลพิการมีไร่มีนามีสวนปอสวนมันพออยู่พอกินนี่แสดงว่าเราได้เกิดในสุคติในหมู่มนุษย์แล้วแต่ท่านได้ลาภอันประเสริฐหรือยังดินแดนนี้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีพระสงฆ์องค์เจ้ามีครูบาอาจารย์สั่งสอนบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ประกาศโลกนี้โลกหน้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงรู้จักบาปบุญคุณโทษท่านเชื่อบ้างหรือยังท่านยังไม่เชื่อก็แสดงว่าท่านไม่ได้ลาภอันประเสริฐท่านเพียงเกิดมาในหมู่แห่งมนุษย์ที่เป็นสุคติถ้าท่านเชื่อแล้วมีศรัทธามีศีลประพฤติคุณงามความดีในวันพระวันเจ้าเช่นนี้นี่แสดงว่าท่านตั้งอยู่ในลาภนี้นานๆแล้วท่านก็จะต้องปิดประตูอบายไม่ต้องไปตกนรกง่ายๆดอกเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าได้ประมาทในวันพระมาถึงแล้วเราตาไม่หนวกเราหูไม่บอดเราหูไม่หนวกเราตาไม่บอดไม่ง่อยเปียเสียขาไม่เป็นคนพิการยังพออยู่ได้ประพฤติเถิดคนงามความดีไม่ได้ไปวัดความดีที่บ้านยังมีพ่อมีทั้งคนแม่มีทั้งคนตั้งอกตั้งใจเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เคารพพ่อแม่เคารพครูบาอาจารย์เชื่อถือสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีมีโอกาสก็ทำบุญทำทานขัดเกลาความโลภในจิตในใจออกจากจิตจากใจบ้างก็ดีจงเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตอนเด็กๆพ่อแม่เลี้ยงเราเหมือนลูกแต่พอแก่พอเฒ่าจิตใจของผู้เฒ่ามันกลับคืนเป็นเด็กใหม่เราก็เลี้ยงท่านเหมือนท่านเป็นลูกเราพ่อแม่ตาบอดหูหนวกเป็นโอกาสเป็นโชคดีของลูกมากๆที่จะได้เลี้ยงดู
อย่าได้รังเกียจรังงอนเห็นคนเฒ่าคนแก่โง่เสอะงุ่มง่ามท่านจะเป็นบาปเป็นกรรมมากที่สุดเลยเพราะว่าพ่อแม่นั้นเป็นผู้มีบุญมีคุณคนโบราณบอกว่าความปากพ่อแม่นั่นนักเกิงตระนี่ไปปุญโญยิ่งหนบหักสิดีเมื่อนาอย่าได้ว่าจาตานซ้องเคือน้ำตาหลังบาปทอฝ่าเว้นกรรมทอแผ่นดินเดี๋ยวนี้พูดกับพ่อกับแม่ก็โชคโคกห่าพ่อบานเสียมขุดอุจจาระแต่พูดกับคนอื่นดีแท้เจ้านายครับนายขาอย่างโน้นอย่างนี้เลียแข้งเลียขาคนอื่นนั่นดีแท้พูดกับพ่อกับแม่ก็โชคโคกห่าร้องห่มร้องไห้พระพุทธเจ้าบอกว่าท่านเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบนี่ทำได้ในท่านมีชีวิตอยู่ท่านมีชีวิตเราจึงเลี้ยงท่านได้ถ้าท่านตายแล้วเราจะเลี้ยงท่านได้อย่างไรสองเชื่อฟังคำสั่งสอนสามประพฤติตัวเหมาะสมดำรงวงตระกูลสี่ทำกิจของท่านห้าเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้แก่ท่านหน้านี้หน้าแล้งข้าวขึ้นนาป่าขึ้นบ้านเป็นโอกาสที่จะทำบุญทำทานแจกข้าวให้แก่พ่อแก่แม่แก่พี่แก่น้องให้ระลึกกันมากๆอย่าไปแจกข้าวให้แต่โทรทัศน์ให้แต่มวยตู้แจกข้าวให้แต่เลขรัฐบาลไปหาครูบาอาจารย์ดังๆซื้อแต่เลขแต่หวยแจกข้าวชนิดนั้นมันเจ็บหายวายวอดเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นให้รีบสร้างคุณงามความดีพ่อแม่ของเราแก่เฒ่าแล้วนี่จิตใจกลับนะจะไปพูดจารุนแรงให้แก่ท่านบางทีนี่พูดไม่น่าโกรธท่านก็โกรธไม่น่าเกลียดท่านก็เครียดร้องห่มร้องไห้เพราะลูกพูดเพียงคำสองคำเขามาแล้วใจเบาเบาห่างง่ายใจดีทอหมักฝ่ายใจหายทอหมักตูมลั่งเตือพุ่มปล่อยละพวงล้านแต่ก่อนไก่หนาบ่ท่านได้หล่างกุมปล่อยตั้งแต่หลานอย่าไปถือโทษโกรธเคืองท่านแก่มาแล้วใจเบาเขียดง่ายเหมือนกับเด็กๆเราก็ถือว่าบัดนี้เป็นโอกาสดีมันกลับกันแต่ก่อนเราเป็นลูกของท่านบัดนี้ท่านเสมือนลูกของเราตั้งใจเลี้ยงบางคนเลี้ยงกายนั้นมันก็พอเลี้ยงได้ดอกอาหารหวานข้าวดีๆอยู่ที่ไหนเอาไปให้พ่อให้แม่กินบางคนลูกหนีเยอะพ่อแม่จรจัดไปอยู่กับลูกคนโน้นไปอยู่กับลูกคนนี้ปล่อยให้พ่อแม่ไปอยู่คนโน้นดีแล้วเราไม่ต้องรับผิดชอบควรที่จะแย่งกันด้วยซ้ำแม่เอ้ยพ่อเอ้ยมาอยู่กับหนูเถิดมาอยู่กับผมเถิดพ่อแม่อย่าไปอยู่ที่โน้นเลยให้ผมได้บูชาได้เลี้ยงดูได้ตอบบุญแทนคุณได้อยู่ใกล้ชิดคุณแม่คุณพ่อเถิดอย่างนี้อันนี้ถ้าแม่พ่อหนีจากบ้านไปอยู่บ้านพี่ชายบ้านน้องสาวบ้านพี่สาวคนอื่นสบายใจว่าเข้าไปนั่นบางคนยุให้เมียเกลียดชังพ่อแม่บางคนก็ยุให้ผัวเกลียดชังพ่อแม่ของตนเองอะไรต่างๆมันทำไม่ถูกอย่างนั้นนะมันจีบหายวายบอดเลี้ยงกายของท่านด้วยอาหารหวานข่าวเสื้อผ้าที่อยู่ที่อาศัยงัวออกลูกน้องงัวแซ่บๆอยู่ไอ้คือหอดอีแม่เด้อว่าท่านจะได้วิ่งเอาไปให้อย่างนี้เรียกว่าเลี้ยงกายเลี้ยงใจของท่านด้วยอย่าไปเลี้ยงเพียงกายเลี้ยงกายพอเลี้ยงไหวเลี้ยงใจนี่สิยิ่งลำบากปู่จ้ากระโชกโหกหากใครท่านร้องห่มร้องไห้เสียใจนั่นไม่ได้เลี้ยงใจแล้วยังทำลายน้ำใจจุดไฟเผาจิตเผาใจของท่านให้เร่าร้อนบาปนะตกนรกเป็นเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวลูกของเราก็จะเป็นอย่างนี้บางคนพูดจากระโชกโคกห่างไม่คำนึงถึงจิตใจของแม่เอาใจแต่เมียเอาใจแต่ผัวในที่สุดแม่ร้องไห้โอ้ยกูอยากตายนี่จากเขาเด้ว่าสันเสียแห้งเลี้ยงปูปลาเสียนตอนเลี้ยงไงแล้วกุ้นเถ่าบ่มีอีเถ่านี่มันแก่แล้วมันสมาตัวหนึ่งเขาบ่ได้เบิ่งได้แย่งอยากตายนี่จากเด้นี่พ่อแม่ร้องไห้แล้วน้ำตาหลั่งไหลออกมานั้นบาปไหมนั่นน่ะเศร้าใจสักขนาดไหนเลี้ยงมาตั้งแต่อยู่ในท้องนู้นตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าถือพาคาท้องออกมาตีนเท่าฝาหอยตั้งแต่น้อยคุ้มใหญ่จนแต่เล็กจนโตตั้งแต่ยังแดงจนป่านนี้หน้าหนาวหาผ้าห่มอุ่นๆให้ท่านต้มน้ำร้อนให้ท่านอาบบ้างแม่เอ๋ยอากาศหนาวนี่มันอาบไม่ได้ต้องอาบน้ำร้อนนะแม่อย่าปล่อยไว้ร่างกายมันจะได้สะดวกสบายอันนี้ไปอาบน้ำร้อนให้ไก่ตีไก่ชนเข้าไปโน่นรักไก่ตีไก่ชนยิ่งกว่าพ่อกว่าแม่รักมวยตู้รักโทรทัศน์ยิ่งกว่าพ่อกว่าแม่ไม่ดูแลไม่สนใจอย่างนี้บาปชิบหายวายบอดจำไว้ให้ดีเท้าจตุโลกบาลต้องมาหมายหัวจดบัญชีเอาไว้ตายนี้ตรงนรกนี่ลูกพ่อและแม่นี่สำคัญมากนะในเทวทูตสูตรปริปันธามัจจุมนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่14ข้อที่504หน้าที่285เมื่อคนตายเรานายนิรยบาลก็จะนำคนนั้นไปหาพญายมว่านี่ท่านผู้เจริญ
สัตว์นี้มนุษย์นี้ไม่เลี้ยงพ่อไม่เลี้ยงแม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์ไม่เชื่อฟังสมณพราหมณ์ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ทำบุญทำทานอะไรเลยประมาทอยู่ด้วยกายวาจาใจเพราะฉะนั้นผมจำเป็นจะต้องเอาเขาไปสู่นรกนี่เอาพ่อแม่ขึ้นหน้าเลยนะไม่เชื่อไปเปิดลูกเสร็จแล้วพญายมท่านก็ปากหวานสัตว์เหล่านั้นกลัวจะตกนรกก็ร้องไห้เหมือนพันเอกสนอไปเห็นมาเล่าให้ฟังว่าร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดมีแต่เสียงกำชับบังคับบัญชาให้ไปตรงโน้นไปตรงนี้ลงโทษร้องไห้เพราะไม่ได้ทำบุญเอาไว้แล้วพญายมก็ปลอบใจถ้าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็จะบอกว่าพ่อเอ้ยพ่อมหาจำเริญแม่เอ้ยแม่มหาจำเริญเจ้าจะได้ร้องห่มร้องไห้ไปเลยไปรับกรรมรับเวรเจ้าเป็นมนุษย์นั้นนะเจ้าเห็นเทวทูตไหมไม่เห็นเจ้าเห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายไหมเห็นแล้วเจ้าคิดยังไงว่าตนเองจะเกิดจะแก่จะเจ็บจะตายเหมือนคนที่เห็นอยู่ดีไหมไม่เคยคิดเพราะมัวประมาทอยู่เมื่อเจ้าไม่เคยคิดเจ้าจึงไม่เลี้ยงพ่อไม่เลี้ยงแม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์ไม่บูชาสมณพราหมณ์ไม่ทำบุญตักบาตรไม่ฟังธรรมจำศีลประพฤติชั่วโดยกายวาจาใจโอ้พ่อเอ๋ยพ่อมหาจำเริญแม่เอ๋ยแม่มหาจำเริญเจ้ามัวประมาทอยู่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องไม่ใช่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่สมณพราหมณ์ไม่ใช่เทวดาฟ้าดินจะเอาเจ้าลงสู่นรกแต่เป็นกรรมชั่วที่แกทำเองเจ้าทำเองไปเถิดเราช่วยไม่ได้วันแล้วก็ไปลงนรกเลยแต่ถ้าไปเจอคนดีคนนี้ไม่ประมาทเคารพเชื่อฟังพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่อย่างดีเคารพครูบาอาจารย์เชื่อฟังสมณพราหมณ์ฟังธรรมจำศีลตักบาตรทำบุญไม่ประมาทด้วยกายวาจาใจเมื่อเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายก็เห็นว่าเราก็จะตายอย่างนี้เอวังภาวีเอวังอานันติโตนี้สภาพเช่นนี้ไปไม่ได้เราจะเป็นเช่นนี้เราจะตายเหมือนกันหันทาหังกัลยาณกโรมิกาเยนวาจามนาสาเอาเธอเราจะรีบทำคุณงามความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก่อนที่เราจะตายไปเลยรีบสร้างคุณงามความดีบัดนี้ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องไม่ใช่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่เทวดาฟ้าดินยมพบาลไหนจะเอาเจ้าขึ้นสวรรค์แต่เป็นกรรมดีที่เจ้าทำนั่นแหละจะนำเจ้าขึ้นสวรรค์ไปเถิดเอาแกไปสู่สวรรค์ไปบันเทิงสุคติงโลกังอุปจติไปเกิดในโลกสวรรค์ในสุคติเถิดแน่ขึ้นต้นจะต้องพูดถึงเรื่องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดเลยพวกเรามีพ่อมีแม่ด้วยกันทั้งนั้นอย่ามองข้ามพ่อแม่เป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีเอาอกเอาใจเลี้ยงกายท่านแล้วก็เลี้ยงใจท่านจะให้ดียิ่งกว่านั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านตายไปแล้วทำบุญอุทิศให้แก่ท่านยิ่งไปกว่านั้นท่านทำให้เราเกิดได้เราก็สามารถทำให้ท่านเกิดได้อย่างสมมติว่าพ่อแม่เป็นคนชั่วกินเหล้าเมายาเล่นไพ่เล่นไฮโลซื้อแต่เลขแต่หวยแล้วศึกษาคุณทำประพฤติทำดีๆช่วยสอนพ่อสอนแม่ให้กลับเนื้อกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วเป็นดีอย่างนี้ก็เรียกว่าปิดประตูอบายไม่ให้พ่อแม่ตกนรกเหมือนเชิญขึ้นไปไว้บนสวรรค์กุลบุตรกุลนารีใดเอาพ่อแม่มานั่งบ่าสองข้างให้ขี่ราดเยี่ยวรถทุกวันให้กินข้าววันละ3 เวลาอาบน้ำวันละ3 เวลานวดเฟ้นถือว่าตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างยิ่งแต่ก็ยังไม่สะสมกุลบุตรใดกุลนารีใดสามารถทำพ่อทำแม่ที่ไม่มีศีลให้มีศีลไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธากุลบุตรกุลนารีนั้นเหมือนเชิญพ่อเชิญแม่ก็ไปตั้งไว้บนสวรรค์เป็นคำพูดที่ลึกซึ้งมากทำยังไงพ่อแม่จะมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำยังไงพ่อแม่จะมีศีลแม้แต่ตัวเราเองก็ยังไม่เคยมีมันจะช่วยได้อย่างไรเวลาคนตายแทนที่จะไปปรงอนิจจังสังเวชดูเทวทูตว่าเราจะตายอย่างนี้ได้ยินเสียงธรณีกันแสงนี่แน่งถือถ้วยไฮโลไปโลดต้องการให้ตายวันละ3 คนวันละ10 คนเล่นไฮโลทั้งปีทั้งชาติตายไปคนหนึ่งเล่นไฮโลกันไป3 วง 4 วงตำรวจก็ไม่จับไปให้ผีหัวเราะไม่ได้ไปให้เกียรติไปเย้ยไปยันคนตายแท้ๆลักษณะเช่นนี้เมืองไทยจึงชิบหายวายวอดกันหมดแล้วน่าจะต้องมาคำนึงคำนวณกันถึงศีลถึงธรรมกันให้มากๆขึ้นพ่อแม่กำลังเดียวดายเดี๋ยวนี้จนเมืองไทยได้เกิดมีวันแม่วันพ่อขึ้นมาซึ่งมันไม่เคยมีแต่เมืองฝรั่งเขาปล่อยพ่อแม่ไว้ตามกรรมตามเวรจนรัฐบาลต้องจัดนิคมคนแก่เอาพ่อเอาแม่ไปไว้นานๆลูกก็ไม่เคยไปเยี่ยมทั้งปีทั้งชาติพ่อแม่ต้องไปอ้อนวอนรัฐบาลให้หยุดงานให้ลูกได้เกิดวันแม่วันพ่อขึ้นมาให้ไปเยี่ยมป่านนั้นมันก็ไม่ไปหยุดแล้วก็ไปกินเหล้ากินเบียร์พวกเราเดี๋ยวนี้ก็มีวันแม่นะไงมันกำลังจะปล่อยพ่อแม่เดียวดายมันต้องมีทุกวันพ่อแม่ไม่เคยบอกว่าหวานลูกไม่เคยว่าเลี้ยงลูกตลอดปีตลอดชาติเดี๋ยวนี้หน้าร้อนมาถึงแล้วเอา
พัดลมเอาน้ำเย็นๆไปให้พ่อแม่อาบจะดีไหมเสื้อผ้าดีๆโอ้ยอาบให้ข่อยแน่แม่เอ้ยนุ่งให้ข่อยแน่พ่อเอ้ยเย็นบ่พ่อเย็นบ่แม่อาบได้ไหมล่ะอาบให้พ่อให้แม่พ่อแม่อาบน้ำให้เราเป็นหมื่นๆครั้งป้อนข้าวให้เราเป็นแสนๆคำอาหารดีๆป้อนเพิ่นเบิ่งได้บ่โอ้ยกินให้แน่แม่แซ่บบ่แม่บ่พอร้องไห้ออกมาเพราะความดีใจพ่อแม่กินคำเดียวก็อิ่มดอกอิ่มอยู่ในใจพ่อเว้ยลูกนี่ดีแท้ๆลูกเต้าสมัครสมานสามัคคีกันคานตามกันมาตัดหัวยันเหยียบหัวยันตีกันออกมาไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันพ่อแม่อิ่มเข้าในอกในใจไม่ได้กินก็อิ่มแต่ลูกเต้าแห่ใส่กันเหมือนหมากับแมวทะเลาะกันดูหน้ากันไม่ติดโอ้ยลูกเอ้ยหมากับแมวกันยังเลี้ยงใส่กันเถือกกันได้ตาใส่ปันกันมาเหยียบหัวยันตีนข้านตามกันมาจังบ่ถือกันน้อลูกเนาะเผาจิตเผาใจพ่อแม่ลูกเต้าทะเลาะกันไม่ถูกกันไปเห็นลูกคนอื่นดีลูกคนอื่นงามพ่อแม่หิวอยู่ในใจโอ้ยลูกเอ้ยสั่งบ่ดีคือลูกเพิ่นเนาะสั่งบ่มีตับมีดีแนวใดดีๆแซ่บๆงามๆพ่อแม่หามาให้เลี้ยงไงแล้วซะมาบ่ดีคือเพิ่นเนาะพ่อแม่เป็นเปรตเพราะลูกเปรตไปบ่หิวคุณงามความดีของลูกเห็นลูกคนอื่นดีอยากให้ลูกตนเองดีหิวอยู่ในใจถ้าเห็นลูกของตนเองชั่วพ่อแม่ก็ตกนรกตีหัวม้าด่าชาวบ้านผิดบ้านผ่านเมืองต้องเข้าคุกเข้าตารางพ่อแม่เสียเงินเสียทองไปไถไปถอนขายไร่ขายนาอย่างนี้เรียกว่าปุตตะนิรโยตกนรกพอลูกในวันพระเช่นนี้ใครเป็นลูกเป็นเต้าก็ช่วยฟังให้ดีๆและลึกถึงบุญคุณพ่อแม่เป็นโอกาสดีแล้วมีพระอรหันต์มีพระพรหมอยู่ในบ้านเราพรหมมาติมาตรังปิตโรอรหันเตมาตรังปิตโรพ่อแม่เป็นพรหมของบุตรพ่อแม่เป็นอรหันต์ของลูกพระอรหันต์เหมือนแผ่นดินใครจะกระทืบจะเหยียบหัวพระอรหันต์ไม่โกรธในโลกนี้ไม่มีใครยอมให้เราเหยียบได้แต่พ่อแม่ให้เราขี่ลาดเยี่ยวรถเหยียบท่านตีปากท่านขี่หัวท่านตั้งแต่ยังเด็กๆท่านไม่โกรธมีแต่รักเราเหมือนพระอรหันต์ของลูกท่านเป็นพรหมลูกเต่ามั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพ่อไม่เคยอิจฉาแม่ไม่เคยตาร้อนแม่มีมุทิตาต่อลูกพอยินดียามตกทุกข์ได้ยากแม่พ่อไม่เคยเหยียดหยามนี้แต่เมตตาอยากจะช่วยลูกกรุณาสงสารลูกเด้อู้ขาลูกขี่ลาดเยี่ยวรถตีหัวตบปากตอนเด็กๆพ่อแม่อุเบกขารักลูกอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นพรหมของลูกเป็นพระอรหันต์ของลูกคนอื่นไปทำเขาได้ไหมล่ะไปขี่ลาดเยี่ยวรถเขาได้ไหมไปขี่หัวตบหัวตีปากท่านได้เหมือนกับเราทับตอนเด็กๆทำกับพ่อกับแม่ไม่ตายเขาคุกเข้าตารางอันนี้พ่อแม่ยอมได้ท่านเป็นพรหมเป็นพระอรหันต์ของลูกแล้วจะไปหาเทวดาหาพระอรหันต์ที่ไหนเดี๋ยวนี้ต้องไปหาพระอรหันต์อยู่ภูนั้นอยู่ถ้ำนี่เหมารถกันไปไกลๆไปขอเลขกับพระอรหันต์ขี่ยาขี่หมากเหล่านั้นไอ้อย่างนั้นไม่ใช่พระอรหันต์มันอรหมุนให้มีเงินมีทองหมุนให้มีเช็คมีดาบมีรถเก๋งมีวัดใหญ่ๆโตๆอรหันต์แท้ๆอยู่ที่บ้านนี่ไงผมแท้อยู่ที่บ้านนี้ทำไมต้องไปหาพระอรหมุนเหล่านั้นเล่าทำคุณงามความดีบูชาคุณงามความดีพ่อแม่ของเราท่านเลี้ยงเรามาเลี้ยงท่านตอบท่านสอนเราอย่างไรเราทำอย่างนั้นพ่อแม่ไม่เคยสอนลูกไปหากินเหล้าไปหาดมกาวนะลูกนะพ่อแม่ปรารถนาอย่างนั้นไปตีบ้านพานเมืองนะลูกนะมีไหมไม่มีนี่เป็นการดูถูกเหยียดย่ำคำสั่งสอนของพ่อของแม่อีกด้วยเพราะฉะนั้นในวันพระเช่นนี้ให้ระลึกกันให้มากๆซักฟอกจิตใจให้สะอาดถ้าหากเราทำชั่วเคยพูดจากระโชกโคกหาพ่อแม่น้ำตาหลั่งตาไหลไปเถิดวันพระนี้เอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบลงงามๆในตักในเท้าของแม่ของพ่อเอ้ยแม่เอ้ยข่อยได้พิษได้ต้องเจ้าแล้วข่อยบ่ฮู้จักเทพจักแดนตาบอดหูหนวกได้กี่อย่าถือโทษโกรธเคืองอย่าให้ลูกเป็นบาปเป็นกรรมนะพ่อนะแม่นะพ่อแม่ดีใจน้ำตาไหลลูกก็น้ำตาหลั่งเจ้าหลงไปแล้วพ่อแม่ไม่ว่าอะไรหรอกลูกเอ้ยบาปกรรมก็เป็นอโหสิกรรมอยู่ตรงนี้สิ้นสุดกันมิฉะนั้นมันจะเป็นอุประกะกรรมจะบีบจะคั้นจิตใจต่อไปเรามีลูกมีเต้าเราทำกับพ่อกับแม่อย่างไรเราจะเป็นเช่นนั้นลูกเต้าของเราก็จะทำกับเราเช่นนั้นท่านอย่าคิดว่ากรรมนี้บาปนี้มันมีไม่ได้นะมันมีบาปก็มีบุญก็มีนรกก็มีสวรรค์ก็มีชาตินี้ชาติหน้ามันมีด้วยกันทั้งนั้นวันนี้ยังมีพรุ่งนี้ยังมีเมื่อวานนี้ยังมีทำไมชาตินี้ชาติหน้าจะมีไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากมันไม่มีจริงๆก็ต้องสร้างคุณงามความดีไว้ชีวิตนี้วันนี้วินาทีนี้เป็นคนดีมีความสบายใจพรุ่งนี้มะรืนนี้ปีหน้าชาติหน้ามันก็เหมือนกันนั้นจงสร้างบรรยากาศแห่งปัจจุบันการให้เป็นบรรยากาศที่งดงามด้วยคุณงามความดี
กลับมาเถิดเยาวชนกลับมาเถิดเพื่อนร่วมพุทธศาสนากลับสู่มรรควิธีแห่งศีลแห่งธรรมมิฉะนั้นบ้านนี้เมืองนี้จะชิบหายวายวอดจะอยู่กันไม่ได้แม้แต่ลูกยังไม่เคารพไม่เชื่อฟังพ่อแม่จะประสาอะไรกับคนอื่นที่ไกลห่างกว่านี้บุญคุณหมายเลขหนึ่งคุณงามความดีหมายเลขหนึ่งคือคุณงามความดีที่จะต้องพึงกระทำกับพ่อกับแม่รองลงมาคือครูบาอาจารย์ซึ่งส่งขึ้นมาคือสมณพราหมณ์สมณพราหมณ์ที่มีศีลมีธรรมที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติสมควรปฏิบัติเพื่อขูดเกลาเผาลนออกจากกิเลสตัณหานั่นจึงสมควรจึงจะควรที่จะไปกราบไปไหว้ไปศึกษาไปฟังท่านพูดบ้างไม่ใช่ไปหาแต่พระอรหันต์หมุนอยู่ถ้ำนั้นอยู่เขานี้ฝันเอียงเนาะก็ไหนให้แต่เพิ่นฝันแล้วตัวพันมาฝันตื่นยังกังเวนคนโบราณบอกว่าจะไปกินน้ำผีจะไปกินน้ำฝันมันคลำเดี๋ยวนี้ไปหากินน้ำฝันไปถามพระให้ดันฝันบางทีบ่ฝันกับฝ้าวได้อยากฝันยันแต่เขาบ่ถามนั่นมา10 คนฝันมัน10 อย่างเดี๋ยวนี้โยมยังทันเกมยังไม่ทันเกมพระดอกพระบางองค์ท่านเก่งกว่านั้นพูดแล้วก็กาทบกาเทือนกันมีแต่เรื่องที่จะเอากันทั้งนั้นเขาให้ฟังกันไว้ให้ดีๆเราจะไปกินกับฝันฟังพระฝันแล้วก็มาฝันต่อซื้องวดนั้นงวดนี้มานั่งฝันกลางวันนี่เป็นอย่างนี้จะต้องยุติด้วยการเวลาที่มันมีเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเทวดาได้ไปทูลถามพระพุทธศาสดาว่าชนพวกไหนหนอที่ได้บุญอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันทั้งกลางคืนพระพุทธองค์ทรงตอบว่าชนเหล่าใดสร้างอารามปลูกป่าไม้ปลูกต้นไม้ได้ให้ดอกให้ผลชนเหล่านั้นปลูกไม้สร้างสะพานชนเหล่าใดสร้างแหล่งน้ำให้ลงน้ำเป็นทานขุดบ่อน้ำสร้างที่พักอาศัยชนเหล่านั้นย่อมได้บุญในทุกการทุกเมื่อได้บุญทั้งกลางวันทั้งกลางคืนชนผู้เช่นนั้นแหละเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมตั้งมั่นอยู่ในศีลเป็นผู้ดำเนินไปสู่สวรรค์โอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ